Good morning, everyone. Saudi Cup. Welcome to the second session of this three-session course on the introduction on soil science. We are very pleased and proud that you are all here today, this morning, to join us in this learning session. Of course, with our resource person, Landon. I would like to thank, in behalf of ECHO, for Landon's commitment to support us in this endeavor, serving as our volunteer technical advisor on soil science. He is sharing his expertise to us for free, and we are very glad to have that benefit and blessing. The purpose of this session, actually, the three sessions, is to build our own internal capacity among staff on soil science. As you know, soils is something very common. You go anywhere, and sometimes if something is very common, you overlook the value of this asset. But in this session, we'll try to get more familiar and get more sensitized about the characteristics, the advantages or the features of soils as part of our daily lives. So the second purpose of this session is to inform our formulation of our flagship course on soil fertility management, and because that is linked to our endeavor to establish a flagship course composed of three aspects: seeds, feeds, and soils. So this session by Landon on soils fits perfectly on these three major topics of the flagship courses that we're trying to develop. So I enjoin you to switch your learning mode for this morning. There are many new terminologies that you may encounter in this session. I urge you not to be discouraged, because this is the reality. But the good thing is we begin to hear and appreciate these terms. Although we are not soil or agriculture background, this is a way broadening our knowledge and perspectives about the things that we encounter every day. So finally, I'd like again to reiterate our thanks to Landon for sharing his expertise, and also to all the colleagues who are doing different chores to make this happen, to Chow, who interprets for us, for DJ, to record this and share it to other network members out there. I believe there are other stakeholders and network members watching, and I also want to say hello to all of you. So join us in this learning session, and I hope that this half-day session will again be fruitful for all of us. So thank you very much. We're going to continue talking about soil physical properties. ก็วันนี้นะครับก็จะคุยเพิ่มเติมในเรื่องของคุณสมบัติทางกายภาพของดินนะครับที่เราเคยคุยไปแล้วรอบที่แล้วบ้างนะครับ So session 1 was on soil physical properties, and session 2 will continue that. ก็จะต่อเนื่องจากรอบที่แล้วนะครับในเรื่องของคุณสมบัติทางกายภาพของดินนะครับ We're going to start with a short review of session 1. ก็วันนี้จะเริ่มด้วยการทบทวนสั้นๆนะครับเนื้อหาของรอบที่แล้วนะครับ I see everybody's turning to review their notes. ก็ได้ยินคำว่าทบทวนนะครับทุกคนก็เริ่มเปิดสมุดที่จดไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ We'll see what you can remember. เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจำได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง We are also going to talk about soil density. แล้วก็วันนี้นะครับเราจะคุยถึงเรื่องของความหนาแน่นของดินนะครับเดี๋ยวจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะครับความหนาแน่นของดิน We're going to talk about soil porosity. แล้วก็ความพรุนนะครับรูพรุนในดินนะครับวันนี้ก็จะความพรุนของดินนะครับ We're going to talk about soil structure. แล้วก็โครงสร้างของดินนะครับวันนี้เหมือนกัน And if we have time today, we're going to talk about soil salinity.
และถ้ามีเวลาพอนะครับวันนี้ก็จะอาจารย์เลนเนอร์ก็จะคุยเรื่องของความเค็มในดินด้วยนะครับความเค็ม So why are these things important? ทำไมนะครับทำไมทั้งหมดที่เขาพูดถึงดินมีความสำคัญนะครับความหนาแน่นความโครงสร้างความพูนอะไรพวกนี้ทำไมมันถึงมีความสำคัญ These aspects of the soil are some of the foundational tools we need to understand our soil. มันสำคัญเพราะว่าทั้งหมดที่กล่าวมานะครับมันเหมือนกับว่าเป็นพื้นฐานของความรู้เกี่ยวกับดินที่เราควรจะรู้นะครับในเวลาเราทำการเกษตรอะไรพวกนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ And if there's one thing I hope I can teach through every lesson that we do is that all the different properties of soil interact with each other. แล้วก็มีสำคัญอันหนึ่งที่อาจารย์น่าจะสอนก็คือคุณสมบัติทั้งหมดที่เขากล่าวมานะครับมันมีความสัมพันธ์มันมีความเกี่ยวข้องกันนะครับทั้งหมดที่เขากล่าวถึงเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันหมดเลย So the more you know about your soil, the better decisions you can make. ก็คือถ้าเราในฐานะคนทำเกษตรกรนะครับในฐานะคนทำงานในฟาร์มถ้าเรารู้เกี่ยวกับดินของเรานะครับในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องการจัดการเกี่ยวกับดินเนี่ยเราก็จะมีความชำนาญนะครับ So agriculture requires a holistic approach. ก็คือในการทำเกษตรนั้นผู้ทำหรือว่าเกษตรกรเนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาต้องมีความรู้ครอบคลุมทุกด้านนะครับความรู้ครอบคลุมโดยรวมนะครับ We need to make good decisions, understand our soil, our crop, our weather, all of the resources we have available to use. ก็คือเราต้องเข้าใจดินต้องเข้าใจพืชที่เราปลูกต้องเข้าใจเกี่ยวกับอากาศสภาวะอากาศหรือไม่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับการทำเกษตรนะครับ And we have to think about how all of those things work together. และที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าแต่ละอย่างที่เรากล่าวถึงเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างดินมีความสัมพันธ์กับอากาศยังไงอากาศมีความสัมพันธ์กับพืชยังไงพวกเนี้ยมันมีความเชื่อมโยงมีความคล้องจองกันแล้วเราต้องมีความเข้าใจตรงนี้นะครับ Okay, let's start with review. What is soil? คำถามทบทวนนะครับดินคืออะไรที่เราเรียนไปที่เราดินคืออะไร Who can tell me what is soil? ใครจะเป็นคนตอบครับดินคืออะไร Mixture of solids, liquids, and gases. It is a mixture of solids, liquids, and gases. Organic matter, minerals are the solid parts. Gases, liquids, and organisms that all support life. So soil has a lot of different kinds of properties, physical properties, chemical properties, biological properties. ก็คือง่ายๆนะครับดินก็คือเป็นการรวมกันของอะไรครับมีอะไรบ้างอินทรีย์วัตถุนะครับมีอะไรอีกแร่ธาตุก๊าซของเหลวทั้งหมดนี้นะครับจะทำให้ส่งเสริมให้เกิดสิ่งมีชีวิตในดินนะครับแล้วก็ดินก็จะมีคุณสมบัติทางกายภาพมากมายเนาะที่เราได้คุยไปบ้างแล้วนะครับ Okay, why is soil important? ทำไมดินถึงมีความสำคัญทำไมดินถึงมีความสำคัญ 4 things. You have your notes. You may have to close your notes. See what you can remember without your ห notes. ลักๆที่เราคุยกันที่แล้ว4 ข้ออะไรบ้าง เพราะว่า1 Habitat for organisms. พี่อันนี้บอกว่าเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใช้ในการปลูกผัก used for agriculture Okay. Good. What else? มีอะไรอีกครับ Sustains life. ก็คือให้สิ่งมีชีวิตอยู่นะครับ Here's the 4 that we talked about. It's a medium for plant growth. อย่างแรกที่เราคุยนี่นะคืออย่างแรกคือเป็นตัวศูนย์กลางของการเจริญเติบโตของพืชหรือว่าการทำเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ Last time we said all of our food, all of our clothes, not all of our clothes, but a lot of our clothes, a lot of the wood that we use for houses and furniture all comes from the soil. ก็เขาวที่แล้วก็ที่เราคุยกันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้อาหารเครื่องดื่มเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมาจากดินก่อนนะครับ
It stores and purifies water. แล้วก็เป็นตัวกรองนะครับหรือว่าเก็บน้ำเนี่ยนะครับดินนะครับ It modifies the atmosphere. แล้วก็เป็นตัวปรับเปลี่ยนบรรยากาศบนโลกนะครับความร้อนความเย็นอะไรพวกนี้นะครับ And it's a habitat for organisms. แล้วก็ที่สำคัญเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต Okay, what are some physical properties of soils? ถ้าเกิดเราคุยถึงคุณสมบัติทางกายภาพของดินมีใครจำได้บ้างว่ามีอะไรบ้างมีหลายข้อเลย คุณสมบัติทางกายภาพของดินลองยกตัวอย่างมาครับมีอะไรบ้างสี Color? ขนาด size Okay. มีหลายข้อเลยคุณกายภาพของดินคุณสมบัติทางกายภาพของดิน Let's look at some. We have color, temperature, phases, texture, density and porosity, structure, resistivity. คือนี่คือกายภาพคุณสมบัติทางกายภาพของดินทั้งหมดนะครับคือกายภาพหมายถึงว่าสิ่งที่เราเห็นและก็สัมผัสได้นะครับก็จะมีสีอุณหภูมิส่วนประกอบเนื้อดินความหนาแน่นที่เราจะมาเรียนวันนี้นะครับโครงสร้างที่เราจะมาเรียนวันนี้นะครับแล้วก็ความต้านทาน Okay, this third one, phases. What are the 3 phases of soil? ดูวันที่3นะครับเราเรียนไปแล้วที่แล้วส่วนประกอบของดินมีส่วนประกอบสำคัญ3ส่วนมีอะไรบ้าง Who knows? 3ส่วนประกอบสำคัญที่เราคุยกันที่แล้วมีอะไรบ้างเอ่ยดินเหนียว just clay Okay, that's texture. พี่โรเซตของเหลวของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซโอเค solid Solid, and liquid, liquid and gas. Good. พี่โรตอบถูกนะครับ Good. Okay. Okay, briefly, soil water classification. If the soil is submerged in water, what is that called? น้ำประเภทนี้นะครับเวลามันเจิ่งออกมาที่เราเรียกว่าน้ำอะไรเลยที่เราคุยที่แล้วน้ำที่เราพอมันเทลงไปปุ๊บมันไม่ได้ซึมมันไม่ได้ร่วงหรือว่ามันแบบล้นออกมาเนี่ยครับ We have that? Saturated. ก็คือถ้าภาษาไทยมันเป็นน้ำที่เกิดจากการที่ดินอิ่มน้ำนะครับก็คือดินอิ่มน้ำเนี่ยคือน้ำมันจะไม่เข้าไปในดินแต่ว่ามันจะล้นออกมา Okay. When we pull the soil out of the water, what's draining below, what is that called? แล้วน้ำอีกชนิดหนึ่งเวลาเราเทลงไปแล้วเราดึงดินออกไปแล้วก็มันจะร่วงน้ำก็จะร่วงลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยเราเรียกนี้ว่าอะไรครับ Gravitational water. นี่เป็นเขาเรียกว่าน้ำอิสระภาษาไทยเรียกว่าน้ำอิสระหรือว่าน้ำที่มันหกลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับมันจะไม่อยู่ในนั้น Okay. How about once all of the gravitational water, all the water that's left in the soil, what is that called? แล้วก็น้ำที่ดินสามารถกักเก็บได้นะครับอันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรชื่อหรือว่าภาษาไทยอันนี้คือน้ำที่มันจะไม่ร่วงมันจะไม่ซึมลงไปข้างล่างแล้วมันจะติดอยู่กับดินเลย Good job. Field capacity. คือภาษาไทยก็คือน้ำที่ดินสามารถกักเก็บได้นั่นแหละครับ Okay, how about this one? แล้วก็มันจะมีน้ำอีกหนึ่งประเภทที่มันอยู่ในดิน There is not enough water for the plant to take it out of the soil. มีน้ำอยู่ในดินแต่ว่าพืชเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ Called the what point? เขาเรียกว่าจุดอะไรตรงนี้เหี่ยวเฉา Wilting point. ใช่ก็คือเหี่ยวเฉาหรือวิธี Hyochao. Okay. So what is plant available water? แล้วก็น้ำที่พืชสามารถนำไปใช้ได้คือน้ำส่วนไหนเอ่ย All the water between the wilting point and field capacity. Very good. นี่เป็นน้ำที่เมื่อกี้ที่พืชใช้เอาไปใช้ได้คือมันจะอยู่ระหว่างช่วงระหว่างน้ำที่พืชเก็บได้แล้วก็มันจะมีบางน้ำที่
พืชไม่สามารถเอาไปใช้ได้เขาเรียกว่าน้ำนั้นจุดเหี่ยวเฉาใช่ไหมแต่ว่านี่มันอยู่ว่ากึ่งกลางตรงนั้นซึ่งพืชมันสามารถดึงออกมาใช้ได้นะครับ Okay, this is the question you were trying to answer earlier, Pichai. อันนี้ The three คำถาม particle sizes. คำถามที่พี่ชัยตอบคำตอบไปแล้วนะครับยังไม่ได้ถามเมื่อกี้ตอบไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ Din arai. อนุภาคมีอะไรบ้างครับอนุภาคของดินเมื่อกี้พี่ชัยตอบไปอันหนึ่งแล้วอนุภาคดินมี3ส่วนด้วยกันใช่ไหมมีอะไรบ้างดินเหนียวเกลอะไรนะครับดินทรายแซนแล้วก็ทรายแป้งซิล Okay, excellent. Sand, silt, and clay. There's the sizes again. อันนี้คือไม่ใช่ชนิดของดินนะครับเป็นอนุภาคของดินนะครับเมื่อทั้งหมดทั้ง3ชั้นอนุภาคกันมารวมกันถึงจะกลายเป็นเนื้อดินนะครับดินเหนียวดินอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่านี่ก่อนที่มันจะเป็นเนื้อดินเป็นดินเหนียวดินร่วนดินอะไรพวกนี้มันจะเป็น3อย่างนี้ก่อนนะครับ So the combination, the percentage of sand, silt, and clay tells us our soil texture. ก็เมื่อเอา3ชนิดนี้มารวมกันนะครับจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไม่เท่ากันมันก็เลยจะเกิดเป็นเนื้อดินนะครับที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ How many textures are there? เนื้อดินมีทั้งหมดกี่ชนิดทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนื้อดินวันนั้นในรูปสามเหลี่ยมวันนั้นจำได้ไหมมีทั้งหมดกี่ชนิดอะไรนะฮะ12ชนิด Good job, Sipsong. 12. นะครับ12ชนิด Okay, so we can see here the textural triangle that we used last time. อันนี้เราใช้เรียนรอบที่แล้วนะครับเป็นสามเหลี่ยมของเนื้อดินนะครับ And in Thai. Everybody remember that? แล้วก็มีเป็นภาษาไทยเนาะ Good. Okay, let's talk today about soil density. ก็วันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องของความหนาแน่นของดินนะครับ Density is an equation. It is mass per unit volume. ซึ่งความหนาแน่นถ้าเราพูดตามตรงก็คือหนาแล้วก็แน่นนะครับมันคือความมันแน่นหนานะครับ แต่ว่าในการใช้หลักของมาตราหรือว่าหน่วยวัดเนี่ยเราจะใช้มวลนะครับต่อหน่วยปริมาตรนะครับเป็นเหมือนว่าถ้าเป็นทั่วไปก็จะเซนติเมตรอะไรแต่ว่าในที่นี้คือจะเป็นมวลต่อหน่วยปริมาตรนะครับหมายถึงว่ามาตราของมันนะครับ Okay, so we use this equation. Density is สูตรนะครับ mass over volume. ก็คือ D ก็คือความหนาแน่นนะครับจะเท่ากับมวลต่อหน่วยปริมาตรนะครับ M ครับ V นะครับ When we talk about soil density, there are two types. ถ้าเราพูดถึงความหนาแน่นของดินมันจะมีอยู่2ชนิดนะครับความหนาแน่นนะครับ There's bulk density and particle density. อันแรกก็คือความหนาแน่นรวมของดินนะครับอันนี้จะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยเนาะความหนาแน่นรวมของดินแล้วก็อันที่2จะเป็นความหนาแน่นอนุภาคนะครับ Okay, so if we think about the soil phases, ถ้า okay, เราดูถึงองค์ประกอบของดินนะครับเนาะ soil has solids, liquids, and gases, ก็ right? คืออาจารย์เราจะทบทวนว่าถ้าพูดถึงองค์ประกอบของดินก็จะมีของเหลวของแข็งแล้วก็ที่เป็นแก๊สต่างๆนะครับ Okay, so let's just first take the liquid part. That's typically water, right? ถ้าเป็นของเหลวส่วนมากก็จะเป็นพวกน้ำนะครับเนาะที่อยู่ในดินนะครับ Who knows the density of water? What's the density of water? ในที่นี้เราคนที่เรียนวิทยาศาสตร์มาหรือว่าคนที่เรียนเกษตรมาก็คือถ้าเกิดความหนาแน่นเฉลี่ยของน้ำนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับมวลต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนี่ความหนาแน่นรวมทั่วไปของน้ำอยู่ที่เท่าไหร่เลย Does anyone- จะมีข้อมูลบ้าง Anyone know? 60-70%มันจะมีหน่วยเป็น Okay. ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ So when we're talking about the soil, we're going to use for mass, we're going to use grams. โอเคเมื่อเราพูดถึงดินนะครับหน่วยที่เราจะใช้ส่วนมากจะเป็นกรัมกับลูกบาศก์เซนติเมตรอะไรพวกนี้นะครับ And for volume, we're going to use cubic centimeters. Okay?
So if we use these measurements, does anyone know the density of water? How many- ถ้าเราใช้หน่วยตรงนี้นะครับเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรมีใครทราบไหมครับว่าน้ำเนี่ยมีความหนาแน่นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ How many grams per cubic centimeter? Patrick's got it. 1 gram. So water we know is 1 gram per cubic centimeter. ก็คือน้ำนะครับโดยทั่วไปนะครับมันจะมีความหนาแน่นอยู่ที่1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ Easy to remember, right? ก็คือจำง่ายๆเลยครับ1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ Okay. So think about oil. Does oil float in water or sink in water? น้ำมันเราพูดถึงน้ำมันนะเวลาเรือล่มเรือขนน้ำมันล่มอะไรพวกนั้นในทะเลน่ะน้ำมันนี่มันจะลอยบนน้ำหรือว่ามันจะจมอยู่ในน้ำครับน้ำมันลอยใช่ไหมฮะ Float. So is the density going to be more or less than 1? ดังนั้นเนี่ยถ้าตัวน้ำมันเนี่ยมันลอยบนน้ำแสดงว่าความหนาแน่นของน้ำมันนี่มันมากหรือว่าน้อยกว่าน้ำครับ Okay, less than 1. It's going to be less than water, right? น้อยกว่า1แน่นอนนะครับเพราะว่ามันลอยใช่ไหม Okay, what about wood? ถ้าเป็นไม้ล่ะครับไม้ความหนาแน่นมันจะมากกว่าหรือว่าจะน้อยกว่าน้ำไม้ So he said it's depend on dry or like a raw. Okay, usually if you put wood in water, does it float or sink? ถ้าเกิดเราทิ้งไม้ลงไปในน้ำมันจะลอยหรือว่ามันจะจม Dry wood is gonna be float. Gonna float? The raw one is gonna be sink. Okay. How about a rock? แล้วก็ถ้าเป็นก้อนหินนะครับก้อนหิน Yeah. Okay, so is it going to be more or less than 1? ถ้าก้อนหินนี่คิดว่าเอาง่ายๆเลยเนาะไม้เมื่อกี้เราผ่านไปก่อนเลยว่าก้อนหินนี่มันจะเยอะหรือว่าความหนาแน่นจะเยอะหรือว่าน้อยกว่าน้ำเยอะเพราะว่ามันจมใช่ไหม Okay, very good. Air, much less than water, right? Very ถ้าเรา light. พูดถึงอากาศเนี่ยอากาศนี่จริงๆความหนาแน่นจะน้อยกว่าน้ำเยอะเลยนะครับ Okay, so let's go back and think about soil. Soil is gases, liquids, and solids, right? เรากลับมาดูที่ดินดีกว่า So ดินเนี่ยมันมีส่วนผสมของเหลวด้วยก๊าซด้วยแล้วก็ของแข็งด้วย3อย่างมาผสมกันเลย Okay, so we've got gases that are very light. We have liquid that's about 1. And then we have solids that are more than 1. If you put soil into water, it's going to sink, right? ก็คือในดินเนี่ยมันมีก๊าซใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเป็นก๊าซเนี่ยความหนาแน่นจะน้อยมากมันก็จะลอย แล้วก็แต่ว่าในดินมันก็มีน้ำด้วยซึ่งน้ำความหนาแน่นมันก็จะประมาณอยู่ที่1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็ดินเนี่ยแน่นอนมันต้องหนักความหนาแน่นมันต้องเยอะกว่าน้ำอยู่แล้วครับเวลาเราเอาดิน Okay, so ลงไปในน้ำมันก็จะจมลงไปนะครับ when we talk about particle density, we are only measuring the solid part of the soil, the density of the solid part of the soil. เมื่อกี้อาจารย์นันท์บอกนะครับว่าในเรื่องของความหนาแน่นของดินเนี่ยมันมีอยู่2 อันใช่ไหมความหนาแน่นรวมกับความหนาแน่นอนุภาคแต่ถ้าเรามาดูถึงความหนาแน่นอนุภาคของดินเนี่ยเราจะวัดเฉพาะตัวเนื้อดินเท่านั้นเราจะไม่วัดไอ้ตัวที่เป็นก๊าซกับไอ้ตัวที่เป็นของเหลวนะครับเราจะเน้นไปที่ไอ้ตัวที่เป็นของแข็งหรือว่าเป็นของที่เป็นเนื้อดินเท่านั้น Okay, so on average, particle density is about 2.65 grams per cubic centimeter. ก็คือจากประสบการณ์จากวิจัยจากการทำงานที่นักวิทยาศาสตร์เขาทำมาก็คือโดยค่าเฉลี่ยแล้วนะครับความหนาแน่นของดินนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2.65 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับซึ่งก็จะเยอะกว่าน้ำแน่นอนนะครับ Okay, so think about this. Let's talk about bulk density. So bulk density. This is all of the soil's density. It includes the gases, the liquids, and the solids. แต่ว่าถ้าเป็นความหนาแน่นรวมนะครับก็คือว่าเขาต้องรวมทั้ง3ส่วนเลยเนาะมันจะมีส่วนที่เป็นของเหลวด้วยส่วนที่เป็นของแข็งแล้วก็ส่วนที่เป็นก๊าซอันนี้คือเขาจะวัดรวมทั้ง3ชนิดเลย So if you take a soil that the tractor has driven over many times, the soil gets very compressed, right?
ถ้าเกิดเราเอาตัวอย่างดินที่เราใช้รถแทรกเตอร์รถไถพรวนแล้วก็ทับอยู่หลายรอบเนี่ยความหนาแน่นของดินมันจะแน่นใช่ไหมเพราะว่าอะไรเราเอารถอะไรมาทับมันไถหลายรอบดินมันก็จะแน่นขึ้นไปนะครับ Okay, let's say you have another field that you've just plowed and you've just broken up all of the soil. แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราไปที่สวนแล้วเราก็พรวนดินให้ดินมันถูกพรวนนะครับให้มันแตกออกมานะครับ So you have a field right here that's very compacted, and then right beside it, it's the same field, but just beside it, you have a part of the land that's been plowed up. Okay? ตอนนี้คือตัวอย่างถ้าเรามีดินอยู่สองที่นะครับสวนเราสองที่หนึ่งเนี่ยดินโดนทับมันแน่นมากนะครับแต่อีกที่หนึ่งนะครับดินถูกพรวนนะครับมันจะอ่อนถูกพรวนนะครับ Okay, which one has the higher bulk density? เราคิดว่าสองที่หนึ่งกับที่สองนี้ดินส่วนไหนที่จะมีความหนาแน่นรวมเยอะกว่าดินที่แน่นกับดินที่ถูกพรวนนะครับสองอันเนี้ยดินของส่วนไหนที่มีความหนาแน่นรวมเยอะกว่านะครับถ้าเอาตามความเข้าใจเราตอนนี้เนาะคิดว่าอันไหนครับหนึ่งหรือว่าสองหนึ่งนี่คือรถทับแล้วทับอีกดินมันจะแน่นมากส่วนที่สองรถทับไม่แน่นความหนาแน่นรวมที่หนึ่งกับที่สองนี่อันไหนเยอะกว่าบอกว่าหนึ่งใครนะใครได้นะครับพี่อันนี้ก็ว่าหนึ่ง Okay, the first one has the higher bulk density, right? หนึ่งมีความหนาแน่นรวมเยอะใช่ไหมครับที่เราเข้าใจ Okay? Which one has the higher particle density? แล้วก็ถ้า Okay? If we're looking at the particles, the solid part of the soil, it's going to have the same weight per unit volume. เพราะว่าถ้าเราดูว่าในหน่วยอนุภาคของมันนะครับมันก็จะมีพวกอนุภาคก็คือมันก็จะมีพวกของเหลวก๊าซอะไรอยู่เหมือนกันนะครับหน่วยมันก็จะเท่าเดิมนะครับ But the one that's been cultivated, we've added more air into that soil, so the bulk density will decrease. แต่ว่าพื้นที่ที่เราพรวนนะครับพื้นที่ที่เราทำเป็นการเกษตรเนี่ยปกติเราจะพรวนพอพรวนปุ๊บอากาศมันก็จะเข้าไปเยอะขึ้นนะครับมันก็ความไทเทของอากาศในดินมันก็จะเยอะขึ้นมันทำให้ความหนาแน่นรวมมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ Okay, so already water is 1 gram per cubic centimeter. ก็น้ำนะครับมีความหนาแน่นโดยทั่วไปนะครับเฉลี่ยเราอยู่ที่1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ Air is much lighter. ก็ถ้าเป็นอากาศก็ความหนาแน่นจะน้อยลงกว่าน้ำเยอะนะเป็น 0.0012 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ Okay, a clay soil would be around 1.2. แต่ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับความหนาแน่นก็จะอยู่ที่ 1.20 นะครับกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร And a sandy soil is about 1.6. ดินทรายนะครับก็จะอยู่ที่ 1.60 นะครับ So the reason is there are more pore spaces, even though they're very tiny, there's more pore spaces in a clay soil than in a sandy soil. เหตุผลที่ดินทรายนะครับมีความหนาแน่นรวมนะครับเยอะกว่าดินเหนียวเพราะว่าในเนื้อของดินทรายนะครับถ้าเราใช้กล้องส่องเข้าไปนะครับมันจะมีรูพุนนะครับรูพุนเยอะกว่าดินเหนียวนะครับมันทำให้อากาศเข้าไปอยู่ในนั้นได้เยอะกว่านะครับ So on average, a soil will have about 1.33 grams per cubic centimeter. ดังนั้นเนี่ยในการคิดค่าเฉลี่ยของความหนาแน่นของดินนะครับเมื่อกี้น้ำเราบอกอยู่ที่1เนาะแต่ว่าดินเนี่ยค่าเฉลี่ยความหนาแน่นมันจะอยู่ที่ประมาณ 1.33 Now ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ Do you remember what I said the average particle density is? จำได้ไหมครับเมื่อกี้ว่าความหนาแน่นค่าเฉลี่ยของความหนาแน่นอนุภาคอยู่ที่เท่าไหร่ Anyone remember? Or write it down? 2.65 Okay, 2.56. So what do you notice between the average
particle density and the average bulk density. ถ้าเรามาดูตัวเลขระหว่างความหนาแน่นอนุภาคเฉลี่ยนะครับกับความหนาแน่นรวมเฉลี่ยนะครับ 1.33 กับ 2.56 เนี่ยมันเรามีสังเกตเห็นอะไรบ้างครับมันมีความต่างหรือว่าอะไรกันเท่าไหร่นะครับเรียกว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ 1.33 เป็น 2.56 So เท่าตัว the particle density is about double the bulk density, or vice versa. You can say that the bulk density is about half of particle density. ง่ายๆคือว่าเราจะบอกว่าความหนาแน่นรวมนะครับโดยทั่วไปมันจะเป็นครึ่งหนึ่งมันจะมีค่าอยู่ครึ่งหนึ่งของความหนาแน่นอนุภาคนะครับถ้าเราดู 1.33 ก็จะอยู่ประมาณครึ่งของ 2.56 นะครับ Okay. The last concept related to density is porosity. แล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับความหนาแน่นนะครับในศาสตร์ของดินเขาเรียกว่าความพรุนนะครับความพรุนในดินนะครับ Porosity is how much pores are in the soil related to how much solid material is in the soil. ก็คือความพรุนก็คือว่าจำนวนของรูในดินนะครับมีมากเท่าไหร่นะครับในส่วนที่เป็นของแข็งนะครับในดินมีจำนวนที่รูเล็กๆมีมากเท่าไหร่นะครับตรงนั้นแหละจำนวนรูตรงนั้นเราเรียกว่าความพรุนนะครับ Okay, now remember, pores can be filled with either air or liquid. ในดินนะครับมันจะมีรูใช่ไหมครับแต่ในรูนั้นบางทีมันก็จะเต็มไปด้วยน้ำในรูนั้นบางทีมันก็จะเต็มไปด้วยอากาศเนาะในรูในดินเนาะ So we've already alluded to sandy soils have less porosity or less pore spaces than clay soils. ก็คือดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยดินทรายเนี่ยถือว่ามีความพรุนน้อยกว่าดินเหนียวนะครับ So when we talk about pores, there are macro pores, there's large pores, and there's also very tiny micropores in the soil. ก็คือในดินมีทั้งรูที่มันถือว่าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีรูที่ถือว่ามีขนาดเล็กนะครับ Okay, so a typical range of porosity for soil is 30 to 60%. คือตามหลักการของนักวิทยาศาสตร์นะครับว่าในความพรุนในดินเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-60% นะครับ Okay, so we also understand porosity as an equation. ก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับตามหลักของนักวิทยาศาสตร์นะว่าความสัมพันธ์ของความพรุนนะครับก็จะใช้สูตรตรงนี้นะครับ Okay, I see some people smiling. เห็นบางคนยิ้มนะเห็นสูตรนี้แล้ว I want everyone to say out loud, this is not too hard. ให้ทุกคนบอกว่านี่คือง่ายๆครับ I can understand this. เราจะเข้าใจมันสูตรตรงนี้ Okay, we're all going to master this and we're going to have some development in our understanding of soil, okay? พยายามเข้าใจในเรื่องของหลักด้านสูตรวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับดินนิดหน่อยนะครับวันนี้ Okay, this is not as difficult as it looks. จริงๆเนี่ยเราจะดูว่ามันอะไรวะมันงงมันดูยากแต่จริงๆแล้วอาจารย์เขาบอกว่ามันง่ายมากนะครับ Okay, F is porosity. F ก็คือความพรุนนะครับ And porosity is a percentage. It's a percentage. ความพรุนนี่นะเราก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ Okay? So, this first one, it looks difficult, but it's not difficult. Okay? We have VA means the volume of air. VA ก็คือปริมาตรของอากาศนะครับปริมาตรของอากาศ Okay? Or the volume of gases. ปริมาตรของอากาศ Okay? นะครับ VW is the volume of what? VW เป็นปริมาตรของอะไรครับ W น้ำ Water or liquid. หรือว่าของเหลวนะครับ Okay, so we have the air plus the water ก็คือปริมาตรของอากาศบวกกับปริมาตรของน้ำ divided by หารด้วย the air, the water, and the solids. หารด้วยอากาศ
น้ำแล้วก็เนื้อดินนะครับ the air, อากาศ the water, and the ของเหลว solids. น้ำนะครับแล้วก็เนื้อดินของแข็งนะครับ Easy, right? ง่ายไหม What percent of the soil is air and water versus air, water, and soil? That's our porosity. ก็คือความพรุนนะครับความพรุนพูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นค่าหารระหว่างเอาอากาศค่าปริมาตรของหน่วยที่เป็นอากาศบวกกับปริมาตรของหน่วยที่เป็นน้ำนะครับวันนี้มารวมกันเสร็จแล้วไปหารด้วยน้ำกับอากาศอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่มของแข็งที่เป็นดินเข้าไปนะครับมันก็จะเป็น3อย่างเรามารวมแล้วมาหารกันนะครับเดี๋ยวเราจะให้ตัวอย่างเนาะ Okay, so notice that that equation has nothing to do with weight. แต่ว่าดูจากสูตรตรงนี้เขายังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้ำหนักนะครับยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักอะไรนะครับ It has everything to do with volume. ก็คือส่วนมากจะเกี่ยวกับปริมาตรนะครับปริมาตรมากกว่าจะไม่เกี่ยวกับกิโลจะไม่เกี่ยวกับน้ำหนักแบบนี้นะครับ But it's difficult to measure the volume directly. แต่ว่าในการที่เราจะหารค่าปริมาตรเนี่ยมันจะหารเป็นตรงเหมือนเซนติเมตรเหมือนอะไรพวกนี้มันจะยากนะครับเราจะหารโดยทันทีเลยไม่ได้ What's easy for us to measure is density. ก็คือดังนั้นเนี่ยเพื่อที่ความหาหน่วยปริมาตรง่ายขึ้นนะครับเราต้องหาความหนาแน่นก่อน So we can use the density of the soil to figure out the porosity of the soil. ดังนั้นเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์และในการที่เราจะหาความพรุนของดินนะครับเราต้องหาความหนาแน่นก่อนนะครับถึงจะทราบความพรุนเนาะ Okay, and again, it's a percentage. ส่ Okay. วนมากจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ครับ Okay, so this next equation is still porosity. It's the same equation. We're just going to say it in a different way. อันที่สองนะครับที่เป็น F เท่ากับ100มันก็จะเกี่ยวกับความพรุนนะครับแต่ว่าเขามีวิธีการคิดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ Okay, because we're looking for a percentage, we're going to have to times 100, เพราะ right? ว่าเรากำลังจะหาหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมดังนั้นเขาจะมีคูณด้วย100นะครับ100มาจากเปอร์เซ็นต์นะครับ Okay, so we have 100 minus, ก็จะสูตรมันก็จะเป็น100ลบด้วย and then this PB is the bulk density. PB ก็คือความหนาแน่นรวมนะครับความหนาแน่นรวมที่เราได้ยินมาเมื่อกี้นะครับ That's the bulk density. And the PS, ดังนั้นเนี่ย PS คือ who can guess? PS คือความหนาแน่นอะไรครับ The particle density. ใช่ครับก็คือความหนาแน่นอนุภาคนะครับ Okay, so we are going to take the bulk density divided by the particle density ก็เอาความหนาแน่นรวมนะครับหารด้วยความหนาแน่นอนุภาค times 100. คูณด้วย100 Now, what that actually gives us is the solid percent. ปุ๊บมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของเนื้อที่เป็นของแข็งนะครับเนื้อดินนะครับ So 100 minus the volume of solids is going to give us the volume of the pores. ดังนั้นเนี่ยเมื่อเอาจำนวนความหนาแน่นของแข็งที่ได้มานะครับลบออกจาก100นะครับมันก็จะเป็นความพรุนนะครับในตัวเนื้อดินนะครับ Okay, as a percentage. เป็นเปอร์เซ็นต์ครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะ Okay, so we are going to do that together in an activity, and then we'll take a break before we go to the next ดังนั้น part. เดี๋ยวอาจารย์ลันดอนจะพาเรามาทดลองทดสอบสูตรนี้นะครับโดยการฝึกทำดีกว่านะครับมันจะได้เห็นเข้าใจมากขึ้นนะครับ So we have 3 soils, and we're going to write this down, but we're going to use 2 different methods to measure the bulk density. ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมีวิธีในการหาความหนาแน่นของดินจะใช้2วิธีนะครับ2วิธีในการหาความหนาแน่นของดินนะครับที่เขาจะสอนเราวันนี้นะครับ And then we're also going to use one method to measure the particle แล้วก็ density. จะใช้
หนึ่งวิธีนะครับในการหาความหนาแน่นอนุภาคนะครับ Okay, you ready? พร้อมไหมครับ So what I'll do is I'll have just 2 or 3 people at a time do each one of these. So 3 volunteers can come up first. ขออาสาสมัครก่อน3 คนนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะให้อาสาสมัครครั้งละ3 คนนะครับแต่ละวิธีนะครับก็คือเขาจะบอกเรานะครับแล้วเราจะให้เราเป็นคนทำเนาะก็คือขอชุดแรกก่อน3 คน In the laboratory, we sometimes use this method as an approximation, just to kind of give us an idea about the bulk density. ในห้องทดลองครับเราใช้วิธีการนี้แค่หาค่าแบบใกล้เคียงนะครับมันจะไม่ Okay, แม่น so ยำเป๊ะนะครับแต่ว่าจะได้ค่าใกล้เคียงนะครับ so what we're going to do is try to avoid the big pieces. You're just going to put, and I think we'll use this paper to help. ก้อนที่มันไม่ใหญ่เกินนะครับ Put some soil on here, ก็คือตักมาแล้วก็ใส่ and then you want to transfer it. Good, we'll take that piece out. We're going to transfer it very carefully into our graduated cylinder. Okay? Now, what we want to do is, oh, I should have weighed this first. Oh well, we'll weigh it afterwards. So what we want to do is get the soil up to 100 milliliters. Or actually, if we go to 200, it'll be even more accurate. So go up to 200. What we're going to do is you're going to add soil like this up to 200, and then we want to pack it. This kind of helps us ให้ดินมันแน่นนะครับให้มันอัดตัวเข้าไปนะครับ because in the natural state, it's going to be more packed and condensed than after we dig it up. So we want to try to approximate that by packing it down. So it'll come down, and then you add more, and then pack it, and it'll come down, and you keep adding until it doesn't drop down, and then we're going to weigh it. Okay? เติมเข้าไปจนถึง200นะครับ Let you guys do that. ให้มันแน่นนะครับจนกว่ามันไม่พอเราตึ๊บๆแล้วมันไม่ลงนะครับโอเค This is mystery soil number 1. Mystery soil number 1. เอาแค่เอาอันนี้พี่ให้มันแน่นๆเลยนะ We are going to need a couple of calculators. So somebody has calculator on their phone. We can do some calculations. ต้องเล่นในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ Okay, pack it in. เอาให้มันแน่นที่สุดแล้วใช่นักให้มันอัดเข้าไปจนกว่ามันไม่ลงอยู่แล้ว แต่มาไม่ได้จะลอง Okay, we got it? Good? Are you happy? We're measuring 300. 200. We're going to measure 200. Okay?
Here, bang it on here. ช่างดู Ready? Okay. Set it on here. So we've got 4, 3, 3. So we've got 4, 3, 3. And we're going to subtract. Let's pour it out, and then we're going to measure this. Okay? ครับผม เอ็นหมดเลย ว่าจะปล่อยตรงหลอดนี่ว่ามัน Good. ดี Okay, what do we got here? 204. What is that going to give us? ก็ Okay. ก็ So our mass is 229 grams, right? แมสก็คือมวลนะครับมวลของดินก็คือ What's our volume? อ่าเราได้มวลมาแล้วแต่ถ้าคิดเป็นลูกบาศก์229 กรัมนี้ So we have 200 milliliters, which is the same as 200 cubic centimeters, right? 200นะครับอันนี้เป็นหน่วยของลูกบาศก์เซนติเมตรอยู่แล้วฮะ Okay, so our bulk density ก็คือถ้าหาความหนาแน่นรวม mass over volume, what is it? มวลต่อหารด้วยลูกบาศก์เซนติเมตรมวลก็คือ229หารด้วย200 Okay, so this is roughly our bulk density, right? ก็คือจะได้ 1.145 Okay. ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งเป็นค่าความหนาแน่นรวมของดินตัวนี้นะครับ Okay. ไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าคือประมาณคร่าวๆนะครับ Let's have someone do that with soil 2 and then somebody with soil 3. โอเค ตอนนี้ขอตัวแทนอีก 3 คนนะครับ มาทางดินตัวอย่างที่ 2 นะครับ ผู้หญิงเอ็นไหม เหมือนกัน SOIL ฮะ1ใช่1 2นี่ตัวอย่างที่ 12.4 แม็กSong-sun-si. This is 204. So this is the cylinder. Just this. Taonan. Okay. 204. So we do this one minus this to give us the soil weight. We've got some good lab tests. People want to be real precise. Get it precise. ข้อ100ครับที่น้ำหนัก100 ปอนด์ต่อครั้ง Is this how you do it in a laboratory? Or is there like a machine that shakes it? Oh, you do it like this, yeah. But it's again, this is a approximation. Yeah.
Okay, what do we have? 478, and we know that the cylinder is 204, which is going to give us 274 grams. So what do we have? Somebody calculate what's our bulk density. 274. 274 หารด้วย200ก็คือเลขเนี่ยนะแบบนี้เลย274หารด้วย200 หนึ่งจุด 27 I think Somebody want to check it? 3. Good job. Okay. Grams per cubic centimeter. Okay, one more. Who's going to do this one? Soil 3. กลุ่มสุดท้ายตัวสุดท้าย Don't be shy. ดูได้หมดนะฮะ Go for it. Sángรู้này คนลุงผมสั้นคนลุงผมยาวนะ Chàoอยากทำด้วยเลยไหม เอา2 คนก่อนแล้วเวลาบอก2 คน รวมอากาศนะ What's that? You can just pour it back in there if you want. All right, how's it looking? Happy with it? Take a little out? If I spend another minute packing it, probably drop it down, I reckon. There we go. Okay, go let's with that. weigh that. Let's get this tear. All right, stick it on there. What do we got? 482. 482. We're going to take off 204. Give us how many grams? 278 grams. Somebody tell us what's our bulk density? 1.39. Okay, excellent. Good job, guys. Now, why don't you three stay up here? We're going to continue. That was the first method. Now, what we know is once we dig up a soil, we've really disturbed the bulk density, right? So there's another way that we can try to do a better job. It's going to be difficult because of the limitations of our instrument.
But what we've done is I've taken a soil aggregate from each of these three, and then we dipped it in wax. Okay? So why would we dip it in wax? อันนี้เดี๋ยวเขาจะสาธิตตัวอย่างที่สองนะครับเพราะว่าตัวอย่างแรกนี่ก็คือว่าเวลาเราขุดดินขึ้นมานะครับดินความจับตัวมันก้อนดินมันก็จะแตกเนาะแต่ว่าแบบที่สองนี่เขาจะไม่ให้ก้อนดินมันแตกตัวนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้แว็กซ์นะครับคือเหมือนว่าคลุมไม่ให้ก้อนดินมันแตกตัวนะครับก็คือคลุมเป็นก้อนนะครับ So why would ดินก็คือ3ก้อนนี่คือมาจาก3ฐานนี่แหละครับแต่ว่านี่คือมันจะไม่แตกกระจายเหมือนอันนี้แต่ว่ามันจะเป็นก้อนนะครับโดยใช้แว็กซ์นะครับแว็กซ์ Okay, so here's what we're going to do. ก็คือจะใช้แล้วอีกรอบนี้เราจะใช้3ก้อนนี้นะครับในการ We're going to weigh our aggregate on the scale so we get the mass. ก็คือเราจะชั่งหาน้ำหนักมวลของก้อนนี้กันนะครับ And then we're going to we'll put, say, 50 milliliters of water. แล้วก็เราจะเติมน้ำเข้าไปประมาณAnd then we're going to drop this in the water, and we will see how high the water raises. We'll know the volume of our aggregate. ก็คือหาลูกบาศก์เซนติเมตรง่ายๆคือเติมน้ำเข้าไป50มิลลิลิตรMilliliters or cubic centimeters. เอาก้อนที่เราเตรียมไว้นะครับเป็นก้อนแล้วก็ใส่ลงไปนะครับในน้ำระดับน้ำมันก็จะสูงขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะก็คือระดับมันสูงขึ้นมาเท่าไหร่ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นจำนวนลูกบาศก์เซนติเมตรของมวลตรงนี้นะครับ Okay, so now why would we cover it with wax? ทำไมเราถึงคลุมก้อนดินตรงนี้ด้วยแว็กซ์ครับทำไมเราถึงปิดไม่ให้มันแตก Make it candle burn. เพราะว่าถ้ามันกระจายปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำที่มันจะลอยออกมาเนี่ยมันจะไม่เข้ากัน ก็คือไม่ให้มันแตกง่ายๆง่ายๆคือ so just keep it in the aggregate So like a broken if it doesn't have wax, then water will go into the pores. ถ้าใช่ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แว็กซ์มันให้มันเป็นก้อนเวลาเราจุ่มเข้าไปในน้ำมันก็จะเข้าไปในที่เขาบอกรูพรูนพวกนั้นนะครับในดินเล็กๆมันจะมีรูพรูนอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยน้ำมันสามารถเข้าไปในรูได้นะครับ So if water goes into all the pore space, we're not measuring bulk density. What are we measuring? ถ้าเกิดว่าน้ำมันเข้าไปในรูพรูนของดินนะครับเราตอนนั้นเราไม่ได้วัดความหนาแน่นรวมเรากำลังวัดอะไรเลยถ้าเกิดน้ำมันเข้าไปในรู It would be particle density. แล้วก็คือมันจะเป็นความหนาแน่นอนุภาคเล็กๆนะครับ Okay, so the other thing we did with our trusty intern Will is we not only covered it in wax, but with the limitations of our instrument, we tried to weigh how much wax did we use on each sample and the volume of wax for each sample. ก็คือเมื่อวานก็มีน้องวิวมาช่วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะครับก็คือเพื่อที่เราจะได้พยายามจะได้ความถูกต้องที่สุดนะครับก็คือแว็กซ์ที่อาจารย์เขาคลุมเขาเคลือบดินเนี่ยเขาก็เอาไปชั่งน้ำหนักก่อนนะว่าแว็กซ์ที่เราเคลือบเนี่ยใช้แว็กซ์กี่กรัม So we need to subtract the weight of the wax from the weight of the เพราะ soil. ว่าจะได้ดึงเวลาเราชั่งปุ๊บเราจะได้รู้ว่าน้ำหนักของแว็กซ์มีกี่กรัมนะครับแล้วก็ดินจริงๆเนี่ยมันมีกี่กรัมนะครับ And we will subtract the volume of the wax from the volume of the soil. ถ้าพูดถึงลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกันนะครับพอมันดึงเราต้องจะได้ลูกบาศก์เซนติเมตรที่แน่นอนเราก็ต้องดึงลูกบาศก์เซนติเมตรที่มันอยู่ในตัวของแว็กซ์ออกด้วยนะครับ Okay? Okay, so here's what we're going to do. I have water. First, I'm going to clean this out real quick. So we need to fill this to 50 milliliters. I'll let somebody do that. We need to weigh this, okay? And then we're going to drop it in here and see what the volume is. So
somebody can do sample 1 here. Okay. 50 So what do we have? 7. We're going to call that 7. Now, I know that the weight... Okay, so this weighs 7 grams, and I know that the weight of the wax is 1 gram. So we're going to subtract the 1, and that's going to give us 6 grams of soil. Okay? Now, what's our volume? We've got to pour some out. Okay, so just add a little. Instead of adding it straight down, if you kind of let it run down the side. What do we have here? Oh, we're still... That's about right, actually. We're good. Okay, somebody drop this in and then tell us how many milliliters. เดี๋ยวก่อนนะครับก้อนหินนี้เขาชั่งแล้วนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 7 กรัมแต่ว่าอาจารย์แลนดอนเขารู้อยู่แล้วว่าแว็กซ์ที่เขาใช้เนี่ยมันมีขนาด 1 กรัมดังนั้นเนี่ยเนื้อของก้อนดินจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 6 กรัม Okay. So maybe I would angle it and then let it slide down so that it doesn't break apart. There you go. Now stick it in. Now just lift it up until it falls in. That's good. Okay. Now how many milliliters do we have? โอ้ทุกคนต้องซื้อแว่นมา เช้ามี4 ตาแล้วอาจารย์ นะต่อไปจะมีโอกาส จะโตกว่า4 ตา แสดงว่า มัน60 70 50 ต้องเอาน้ำสีอื่น How's it see? 54? 54 point what? 001 Okay, 54, and we're going to take out... Okay, wait. So we got 50 was our water. And then... Okay, so we had 50 originally, now it's 54. That would be 4. I was just going to write it that way. Now, I happen to know that we have 1.2 cubic centimeters of wax on that. So that would be how much? What do we have? 2.8. Okay. So what's going to be our bulk density? 2.143. That is very, very off. I think what we have is a limitation of our things in working with such small sample size. But does everybody see the principle of how this would work? เห็นหลักการเฉยๆนะครับว่าการทดสอบการวัดปริมาตรการวัดมวลแล้วก็ให้มันเป็นความหนาแน่นที่ใช้วิธีการประมาณนี้นะครับ So we actually need a scale that has multiple decimal points, and to compensate, we would need much bigger sample to get a better idea. จริงๆถ้าเป็นห้องแลบที่เขามีอุปกรณ์ครบนะครับก็จะมีเครื่องชั่งที่มันสามารถบอกได้ชัดเจนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก้อนเราจะก้อนดินแล้วเราจะเอามาให้มันใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่านี่เป็นแค่วิธีการสาธิตเนาะว่าวิธีการหาความหนาแน่นอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำกันยังไงแบบง่ายๆนะครับ Okay, so I think these are much closer, and we're going to go with that for our porosity calculations, okay? ก็คือแต่ว่าเราจะใช้วิธีที่1นี่แหละเพื่อคิดว่าความถูกต้องความแม่นยำมันน่าจะเยอะกว่าวิธีที่2นะครับเพราะว่าวิธีที่2นี่มันจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ Okay? The next thing we want to do is measure
particle density. ต่อไปเราจะวัดเกี่ยวกับความหนาแน่นอนุภาคนะครับเมื่อกี้เป็นรวมเนาะรวมนี่ก็คือรวมน้ำรวมอากาศรวมอะไรพวกนี้ที่อยู่ในเนื้อดินนะครับแต่ว่านี่เป็นอนุภาคเฉพาะส่วนที่เป็นของแข็งนะครับส่วนที่เป็นเนื้อดินจริงๆ Okay, let's thank these volunteers. We'll get a new set of volunteers up here. Pichal, let's get some more volunteers. ตัวแทนมา ดีเจ ชุดเดิมก็ได้นะวนกลับไปที่รอบเก่าก็ได้ครับโตอาจารย์เอ๊ะ What's that? How could you measure the volume of the candle wax? That's a good question. We'll talk about that in just a minute. I purposefully left that out for the moment. Okay, so what we want to do is we'll take our first soil again, and let's get our spoons, Pito. So let's add 100 milliliters of water, and then we're going to weigh on here 50 grams of soil, and then we're going to put 50 grams of soil and pour it into our water and see how much water it displaces, okay? Is that one better? Oh, look at that. We'll try that later. Sorry. It's all right. 100, right? 50. Let's do 50. ปกติถ้าเราวัดเนี่ยเราต้องทุบดินให้ละเอียดกว่านี้นะผมว่า There's 25. Okay. So, Should ask about, do we need to like break down the soil as much as we can before we put into? It's helpful, but I think it's small enough it'll absorb more or less. 50, perfect. Okay. Just making some mud pies while I wait. Okay. So we'll, Pichal, usually we would wait some time after we pour it in, but for demonstration, we're just going to measure it and continue. But if we were doing this in a lab because we needed accurate results, we would let it sit so that the water can infiltrate all the pore spaces better. ก็คือถ้าจริงๆแล้วถ้าทำในห้องแลบจริงก็อาจจะต้องใช้เวลานะเวลาเราชั่งจริงแล้วเนี่ยต้องรอให้มันแบบนิ่งที่สุดมันจะได้จำนวนที่แม่นยำนะแต่ว่านี่เราแค่สาธิตก็จะ So we would also grind it so that everything passes through a 2 millimeter sieve. ก็คือแต่ว่าเราก็พยายามให้มันเนื้อดีมันละเอียดนะครับเนาะมันจะได้เข้าไปได้แน่นะครับ Okay, so let's put this into the water. เราก็จะเทลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ดูว่าน้ำมันขึ้นมา Okay, that's all right. That's okay. We'll just get it kind of close. Just let it flat, and what do we have? Sensitive. 120, 26? Okay, so we will say that's 26. 26. So we're going to take out the 100 of the water, right? So the volume of our soil is 26. Somebody calculate for us what's going to be the particle density? ขอใครบางคนคำนวณได้ไหมว่าเราจะได้ความหนาหารด้วยความหนาแน่นอนุภาคคือ Particle density 1.92, and then we're going to times that by 100. Okay?
ก็คืออาจารย์เขาใช้สูตรที่2นะครับหาความพรุนของดินนะครับดินตัวอย่างที่1นะครับ You can tell me what that is. มีใครมีเครื่องคิดเลขไหมครับ5หารด้วย 1.9 คูณ 100 With algebra, we need to always start in the inner parentheses, right? ก็คือทำในวงเล็บก่อนนะครับหาค่าในวงเล็บก่อน So what's this? 1.145 divided by 1.9. 1.145 หารด้วย 1.92 ได้เท่าไหร่ครับ 0.60. Okay. Now, คูณด้วย what is 0.6 times 100? 0.60 คูณด้วย 100 ได้ 60 Okay. โอเค And so 100 minus 60. 100 ลบ 60 เท่ากับ 40 นะครับ So our porosity is ดังนั้นเนี่ยความพรุนของดินตัวอย่างที่1เนี่ยอยู่ที่ 40% นะครับ 40%. Okay. Okay. Let's pause here. We're going to take a break. Okay. หยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพักเบรกกันนะครับ